ติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนา วันนี้จะบรรยายเรื่องกายนิพพินทชาดกคำว่านิพพินทะนี่ก็แปลว่าเบื่อหน่ายนิพพิทาเนี่ยเป็นนิพพิทาหรือว่านิพพินทะชาดกบางทีการเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยก็มีชาดกอ้างอิงนะบางทีก็เรื่องว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าเราจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาหรือว่าเป็นเรื่องที่ควรนำมาพิจารณาเวลาคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายเนี่ยก็จะเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้านี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่หมายความว่าคนที่เจ็บป่วยประเภทแบบกระเสาะกระแสะหรือนอนติดเตียง3 วันดี4 วันไข้อย่างเงี้ยชื่อว่าจะเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าได้เนี่ยก็ต้องมีปัญญาบารมีสั่งสมมาในเรื่องนี้พอสมควรเราจะเห็นว่าคนเจ็บป่วยไม่สบายนอนติดเตียงก็มีมากมายทำไมเขาไม่เบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าเพราะว่าปัญญาบารมีเขาคงไม่ได้สั่งสมมาในเรื่องแบบนี้อย่าว่าแต่คนที่เจ็บป่วยไม่สบายคนดีๆนี่แหละคนที่ร่างกายแข็งแรงถ้าพิจารณาวิปัสสนากรรมฐานเรื่องนี้ต้องอ้างอิงวิปัสสนากรรมฐานเรื่องนิพพิทาเนี่ยถ้าสมถะก็แค่บายสงบใจเฉยๆถ้าใช้เบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยพิจารณาร่างกายว่ามันมีโทษก็จะต้องไปทางวิปัสสนาเนี่ยเกิดปัญญาพิจารณาอย่างรู้เนี่ยถ้าคนที่พิจารณาอย่างรู้เนี่ยจะว่ามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมันก็เกิดขึ้นเองโดยโดยธรรมชาติคราวนี้ว่าเราถ้าไม่ได้การรับการสั่งสมมาเนี่ยอยู่ดีจะเกิดมาเบื่อหน่ายเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่อ่าไม่น่าจะมีได้ แต่ว่าการเบื่อหน่ายนี่ถ้าเบื่อหน่ายแบบว่าคนเบื่อหน่ายในชีวิตบางคนบอกว่ามีเงินมากชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขเบื่อหน่ายหรือเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนั้นไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่ละมันคนละเรื่องแหละคำเบื่อหน่ายในที่นี้เขาใช้คำว่านิพพิทาหรือนิพพินทะอืมอืมการที่จะเป็นใช้คำว่านิพพิทาหรือนิพพินทะนี่ก็เป็นการที่เรียกว่าเอ่อเรื่องของศัพท์แต่จริงเป็นธาตุตัวเดียวกันนิพพิทานี่เป็นนามนิพพิทายานก็เป็นเรื่องของ
ของนามหรือว่านิพพินทะนี่ก็เป็นวิเศษณะการใช้ต่างกันเท่านั้นเองแต่ความนี้นิพพินทะหรือนิพพิทาเนี่ยก็คือมาจากธาตุตัวเดียวกันก็แปลว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเบื่อหน่ายต้องคลายกำหนัดด้วยนะคำว่าเบื่อหน่ายในร่างกายรูปนามขันธ์ห้าในที่เนี้ยแต่ว่ามันก็เบื่อหน่ายแล้วจะคลายกำหนัดไหมก็เป็นสาเหตุเมื่อเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าแล้วก็คลายกำหนัดจะอ้างอิงพระสูตรก่อนเดี๋ยวค่อยว่าอธิบายเรื่องรายละเอียดทีหลังอ้างอิงพระสูตรในชาดกเล่มที่27ขุตกนิกายชาดกภาษาบาลีว่าเนรัตถุมังอาตุรังปูติกายังชิคุชชิยังอสุจิงพยาธิธรรมังยัตถปมัตตาอธิมุตชิตาปชาหาเปติมักขังสุขตูปะปัตติยานี่เป็นคาถาสุดท้ายว่าด้วยเรื่องเบื่อหน่ายร่างกายกายนิพพินทะชาดกญาติโยมจะไม่ค่อยเห็นเรื่องชาดกที่เกี่ยวกับเบื่อหน่ายร่างกายนะแต่ก็ต้องอ้างอิงกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานท้ายที่สุดแล้วก็นำไปสู่การออกบวชแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์รายละเอียดชาดกนี้มีว่าในคราวครั้งหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีบุรุษคนหนึ่งปารภนี่หัวเรื่องชาดกเขาก็จะขึ้นหัวเรื่องแบบนี้ปารภบุรุษคนหนึ่งตรัสพระคาถามีคำเริ่มต้นว่าพุทธสาเมดังนี้เป็นต้นในคราวครั้งนั้นมีบุรุษเมืองสาวัตถีคนหนึ่งบุรุษคนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นมีฐานะธรรมดาเป็นพ่อค้าอืมอ่าเป็นโรคผอมเหลืองอืมในนี้เขาว่าเป็นโรคผอมเหลืองแพทย์ไม่ยอมรักษาคำว่าไม่ยอมรักษาในที่นี้หมายความว่ารักษาไม่ได้หมอรักษาไม่ได้เป็นโรคที่หมอรักษาไม่ได้เนี่ยแม้บุตรและภรรยาของเขาก็คิดว่าใครจะสามารถปฏิบัติพยาบาลผู้นี้ได้นะผู้นั้นก็เลยคิดว่าถ้าเราหายจากโรคนี้เราจะบวชในดำรินี่เป็นความดำริในความตั้งใจพอล่วงไป2-3 วันเขาก็เริ่มอาการดีขึ้นพอมีแรงบ้างแล้วจึงปรารภเรียกว่าขออนุญาตครอบครัวไปบวชครอบครัวก็ยอมให้บวชนะก็ดีกว่ามานอนป่วยการที่
คนเรานอนป่วยเนี่ยนะประเภททำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็อืมมันก็วัดใจกันนะวัดใจกันนะกับคนที่อยู่ครอบครัวว่าจะมีความอดทนแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าไม่มีความที่ใจหนักแน่นพอเนี่ยก็อาจจะพูดอะไรหรือแสดงอาการอะไรอย่าแสดงอย่าพูดอย่าแสดงอาการอะไรที่เอ่อเหนื่อยหน่ายอะไรนะต้องให้กำลังใจคนที่เป็นโรคก็คือเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาก็คือคนป่วยกายได้แต่อย่าให้ป่วยใจนะถ้าเขาป่วยกายก็เราก็ต้องให้กำลังใจเขาต้องต้องพึงระวังอย่าแสดงอาการหรือคำพูดอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจแต่ในที่นี้เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเออครอบครัวพูดกระทบกระเทือนจิตใจเขาอะไรเขาคิดได้เองเขาตั้งใจว่าถ้าหายจากโรคนี้แล้วจะบวชปรากฏว่าไม่นานก็เริ่มอาการดีขึ้นจึงขออนุญาตครอบครัวไปบวชก็ได้บวชสมความตั้งใจพอบวชได้ไม่นานปฏิบัติตั้งใจประพฤติปฏิบัติบรรลุเป็นพระอรหันต์อยู่มาวันหนึ่งภิกษุก็สนทนาธรรมกันในโรงธรรมสภาว่าผู้มีอายุทั้งหลายบุรุษโน้นเป็นโรคผมเหลืองอ่ารักษาไม่หายแต่พออาการดีขึ้นมาบวชกลับหายโรคแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็เรื่องแบบนี้ก็มีมีมาตั้งสมัยนั้นนะเรื่องของข่าวเนี่ยภิกษุนี่ก็ไม่ได้ตกข่าวนะแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เอามาสนทนากันว่าเปล่าเอามาตั้งเป็นหัวข้อพระพุทธเจ้าเสด็จมาร่วมวงสนทนาธรรมด้วยก็ถามว่าภิกษุทั้งหลายเธอสนทนาธรรมกันด้วยเรื่องอะไรอ่าภิกษุก็กราบทูลว่าปารภบุรุษคนที่เป็นโรคเนี่ยมาบวชพอบวชแล้วก็หายวันหายคืนนะแล้วก็ดีขึ้นแข็งแรงตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์หัวข้อก็มีแค่นี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าใช่แต่บัดนี้เท่านั้นก็ได้หาไม่ได้ภิกษุคนที่ป่วยหายจากโรคเนี่ยมาบวชก็เราก็ทำความเจริญให้กับชีวิตของตนเองทำความเจริญแก่ตนก็มีมาแล้วในอดีตก็มีภิกษุก็เริ่มสงสัยในการไรพระเจ้าค่ะก็คือถ้าว่าพระพุทธเจ้าเปิดช่องให้อย่างนี้แล้วก็แน่นอนละภิกษุก็อยากฟังเรื่องที่พระพุทธเจ้าจะได้นำอดีตนิทานในทั้งอดีตมาปรารภมาย้อนเล่าให้ฟังว่าในคราวในอดีตการพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์เจริญวัยได้ก็ได้รับรวบรวมทรัพย์อยู่เป็นนั้นมากอยู่ต่อมาก็เป็นโรคผมเหลืองอ่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็บางทีมันก็ไม่เตือนมาก่อนนะอยู่มันก็เป็นขึ้นมาเองเลย
มันหาสาเหตุไม่ได้นะคือบางคนบอกว่าเป็นโรคเอ๊ะมันทำไมมันหาสาเหตุไม่ได้แล้วหมอก็รักษาไม่หายไอ้โรคนี้ก็ในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งที่อายุก็ยังไม่มากอ่าสุขภาพก็แข็งแรงอยู่ดูดีปุ๊บปั๊บก็ป่วยไม่สบายขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่รู้ว่าอ๋อเป็นยังไงอะไรกันนี่ก็ไม่ใช่ว่ามีแต่สมัยนี้นะสมัยก่อนนู้นก็มีมาแล้วบุรุษนั้นน่ะพอป่วยขึ้นมาก็อยู่นอนจมอยู่หลายวันอยู่อะหลายวันหลายเป็นปีหลายปีก็ว่าได้นะอยู่มาวันหนึ่งก็มาคิดขึ้นว่าถ้าเราหายจากโรคนี้แล้วนะเราก็จะไปออกบวชเนี่ยออกบวชเป็นฤาษีนะออกบวชเป็นฤาษีสมัยนั้นยังไม่มีศาสนาพุทธเมื่อกล่าวอันนี้กล่าวไว้อย่างนั้นนะอืมพอกล่าวอย่างนั้นก็เริ่มอาการดีขึ้นพอหายจากโรคแล้วก็ต้องปรารภกับครอบครัวว่าตั้งใจว่าถ้าหายแล้วก็จะบวชออกบวชครอบครัวก็ยอมให้บวชเรื่องบวชนี่สมัยนั้นนี่เขาไม่ห้ามกันนะหนึ่งเขาไม่ห้ามถ้าใครอยากบวชเขาไม่ห้ามเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ส่งเสริมให้เขาได้บำเพ็ญบารมีหรืออาจจะเป็นคนโบราณอาจจะมีความเข้าใจว่าห้ามไปห้ามไม่ให้คนบวชเนี่ยก็อาจจะเป็นบาปอืมคนอยากจะบวชไปห้ามไม่ให้เขาบวชอย่างเงี้ยเป็นบาปอันนี้เป็นความเห็นเฉยๆนะอาจจะเออไม่ค่อยไอ้คนที่ห้ามไม่ให้เขาบวชเนี่ยอ่าอ่ามีเหตุผลอะไรนะถ้าต้องว่ากันมีเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่ให้เขาบวชนะคนที่คิดจะบวชเนี่ยมันต้องคิดแล้วนะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะบวชเนี่ยเขาก็ต้องคิดดีแล้วอ่ะแต่ว่าก็เราก็ต้องอ่าอนุโมทนากับเขาอะปัจจุบันนี้เราบอกว่าอนุโมทนาอยากจะบวชเพราะว่าคนอยากจะบวชเนี่ยมันมีน้อยนะน้อยมากเลยอ่ะไม่ค่อยมีหรอกอยู่ดีๆคิดอยากจะบวชเนี่ยอันนี้คนป่วยนะป่วยแล้วก็หายโรคอ่าหายโรคแล้วก็คิดจะมาบวชส่วนคนที่ไม่ป่วยอยากบวชก็มีเขาคิดยังไงอ่ะเขาถึงอยากบวชนะก็เป็นเหตุผลของเขาอ่าบางทีมาบวชมาแล้วก็ตั้งใจบวชคนที่ตั้งใจบวชนี่ก็ต้องอนุโมทนากันแหละในที่นี้ก็เหมือนกันครอบครัวก็ยอมให้บวชก็ไปเข้าป่าเป็นบวชเป็นฤาษีอย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยสมัยนั้นพระราชาก็สละราชสมบัติออกบวชอืมเนื่องจากว่าอาจจะเป็นประเพณีพอก็แก่แล้วก็สละราชสมบัติไปเป็นฤาษีอยู่ในป่าแล้วก็ยกราชสมบัติให้ลูกต่อไปนะแต่ท่านฤาษีนี่ก็บวชเข้าไปในบวชเป็นฤาษีในป่าแล้วก็มีความสุขในฌานเนี่ยสุขในฌานเนี่ยสุขสงบนะสมัยนั้นนี่แค่โลกิยะนะเป็นสุขของฤาษีสุขในฌานสุขที่เกิดจากความสงบนะคิดว่าเราไม่ได้ความสุขเห็นปานนี้ตลอดการมีประมาณเท่านี้จึงเป็นอุทานกล่าวพระคาถานี้ว่า
เมื่อเราถูกโรคอย่างหนึ่งถูกต้องได้เสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสอันทุกขเวทนาเบียดเบียนอยู่ร่างกายนี้ก็สู้ผอมลงอย่างรวดเร็วดูดดอกไม้ที่ทิ้งตากแดดไว้ที่ทรายอันนั้นดอกไม้ที่ทิ้งตากแดดนะก็โอ้เหี่ยวเร็วมากเลยนะร่างกายก็เหมือนกันพอป่วยไม่สบายเนี่ยก็สูบซีดสูบผอมอ่าเร็วเลยนะกินก็ไม่ได้เคยกินอาหารอร่อยก็กินไม่ได้พอกินไม่ได้ก็เบื่ออาหารนี่แหละก็คือสาเหตุพอเบื่ออาหารก็เลยเอ่กินไม่ได้ไม่กินพอไม่กินร่างกายมันก็อ่อนแอทรุดโทรมไม่มีกำลังที่จะต้านทานโรคนะแต่คนดีๆนี่ก็กินอาหารอร่อยมันก็มีแรงถ้าคนป่วยเนี่ยคล้ายๆว่ามันต่อมรับรสอะน้ำย่อยมันไม่หลั่งออกมาไงไม่ทราบมันก็เลยทำให้เบื่ออาหารไม่อยากกินอาหารทั้งที่อาหารที่เราชอบแต่พอป่วยไม่สบายเนี่ยไม่อยากกินเนี่ยมันก็ร่างกายมันพร่องไประบบย่อยมันมันไม่ทำงานมันก็เลยสู้ผอมไปเหมือนกับดอกไม้ที่ทิ้งทิ้งด้วยแล้วก็ตากแดดด้วยนะก็เลยที่ทรายด้วยโอ้โหยิ่งร้อนใหญ่เลยก็เลยสู้ผอมอย่างรวดเร็วเหี่ยวอย่างรวดเร็วเลยดอกไม้ที่ทิ้งไว้ตากแดดไว้ที่ทรายเนี่ยรูปร่างอันไม่น่าพอใจถึงการนับว่าน่าพอใจที่ไม่สะอาดสมมุติว่าเป็นของสะอาดเต็มด้วยซากศพต่างๆปรากฏแก่คนพาลผู้ไม่พิจารณาเห็นว่าเป็นของน่าพอใจหน้าตีเตียนกายอันเปื่อยเน่ากระตับกระส่ายน่าเกลียดไม่สะอาดมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาเป็นที่อยู่ของเป็นที่หมูสัตว์ผู้ประมาทหมกมุ่นอยู่ย่อมยังหนทางเพื่อเข้าถึงสุขติให้เสื่อมเขาอธิบายขยายความว่าโรคในสูตรนี้อ้างอิงสองหัวข้ออืมคืออาทีอสุภสัญญากับอาทีนวสัญญาซึ่งเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าสมัยนั้นนะเพื่อจะเชื่อมโยงกับธรรมะของพระพุทธเจ้าสรุปชาดกพระบรมศาสดาขั้นทรงนำพระเทศธรรมเทศนานี้มาแล้วประกาศสัจจะประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะชนเป็นอามากบรรลุเป็นโสดาปฏิผลเป็นต้นดาบทในครั้งนั้นได้เป็นเจ้าตถาคตดาบทในครั้งนั้นที่บวชเป็นดาบทนะเป็นตถาคตคือพระพุทธเจ้าของเราส่วนบุรุษคนนั้นที่ป่วยแล้วก็หายโรคพอคิดว่าจะบวชนะอันนี้คิดนะดำริหมอดำริคิดว่าจะบวชก็เลยหายเนี่ยอ้างอิงในปัจจุบันนี้ก็มีบางทีเด็กๆป่วยไม่สบายแม่ก็ไปเขาเรียกว่าไปบนบานศาลกล่าวว่าถ้าหายแล้วจะให้บวชเนนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็หายแล้วก็บวชเนนบวชเนนก็บางทีก็บวชชั่วคราวหรือบางทีก็บวชยาวไปเลยก็มีเพราะว่าบางที
เขาเขาไม่ใช่ไม่ใช่อ่าชะตาชีวิตเขาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตเป็นฆราวาสได้นะต้องเป็นนักบวชทำให้ชีวิตเขาต้องหันเหมาทางเป็นนักบวชเนี่ยพอเป็นนักบวชเนี่ยก็เลยอ๋อหายหายโรคอันนี้แต่ก็เป็นบางคนนะไม่ได้หมายความว่าจะเหมาไปทั้งหมดก็คงไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลไปว่ากันเป็นคนๆไปแต่ก็มีเรื่องอ้างอิงที่สามารถที่จะมากล่าวอ้างได้ว่าเรื่องแบบเนี้ยที่เขาเชื่อกันว่าเออถ้าป่วยแล้วนะอ่าไปบวชอ่าไปบวชหายแล้วก็ไปบวชอืมก็น่าจะลองดูนะน่าจะลองดูหรือบางทีตัวเองไม่สามารถบวชได้นะแต่ก็ให้คนอื่นบวชแทนให้ลูกบวชแทนให้หลานบวชแทนอย่างนี้ก็มีอืมแต่ว่าถ้าตัวเองบวชได้นะก็น่าจะดีคราวนี้มาวิเคราะห์กันว่าระหว่างที่เขาป่วยนอนติดเตียงอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าหายแล้วบวชเนี่ยมันจะดีกว่าไหมอืมห้าก็คงจะได้ทำบุญกุศลให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนอนติดเตียงเนี่ยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้จะสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติศาสนกิจอะไรก็ทำไม่ได้แต่ถ้ามาบวชเนี่ยทำได้อืมก็คงเป็นบุญของแต่ละบุคคลนั่นแหละที่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะที่ว่าไว้แต่ต้นว่าชาดกเนี้ยอ้างอิงธรรมะของพระพุทธเจ้า2 ข้ออืมอาจจะหลายข้อก็ได้แต่เยอะมากก็เดี๋ยวก็จะจำไม่ได้เวลาอธิบายธรรมะอะไรก็พอเยอะก็จำไม่ได้เอาน้อยๆให้จำได้คืออ้างอิงแค่2 ข้อคืออสุภสัญญากับอาทีนวสัญญาอันนี้เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วอ่าในอสุภสัญญาเนี่ยก็อยู่ในอาพาธสูตรนะนี่เรียกว่าอาพาธสูตรก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องกายะนิพพินทชาดกของเขาอันนั้นก็ป่วยคนนั้นก็ป่วยอันนี้ก็ว่าในเรื่องอาพาธสูตรเหมือนกันจะได้อ่าเป็นประเภทเดียวกันก็ป่วยพอหายป่วยแล้วก็มาบวชอันนี้ก็อาพาธสูตรเหมือนกันคนป่วยเนี่ยคนป่วยจะทำยังไงสุภสัญญาอืมพระพุทธเจ้าได้ตัดสัญญา10สัญญา10ก็มีอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอสุภสัญญาอาทินวสัญญาปหานสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาสัพพะโลเกอนะพิรตสัญญาสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาอาณาปานสติสัญญา10แต่เชื่อมโยง2 ข้อที่บอก2 ข้อเนี่ยก็คืออาการ32อสุภสัญญาเนี่ยพระผู้มีพระเจ้าอธิบายว่าหมายถึงอสุภสัญญาเป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แลเบื้องต้นแต่พื้นเท้า
เบื้องต่ำแต่ปลายผมพื้นเท้าขึ้นไปแล้วก็ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไตใหญ่ไตน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีอันนี้เป็นธาตุดินเนี่ยพอดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันก้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดอันนี้เป็นธาตุน้ำแต่ก็มีอยู่ในร่างกายนี่แหละที่มองเห็นเป็นรูปธรรมพิจารณาโดยความเป็นของไม่งามในกายนี้โดยประการดังนี้นี้เรียกว่าอสุภสัญญาอืมข้อนี้ก็จะไปตรงกับคาถาเมื่อกี้ที่ว่าเธอจะดูกายเนี่ยคาถาที่ว่าเนี่ยกายนี้น่าเกลียดไม่สะอาดเนี่ยคาถากายนี้น่าเกลียดไม่สะอาดภาษาบาลีว่าไงน่าเกลียดไม่สะอาดไปดูภาษาบาลีน่าเกลียดไม่สะอาดปูติกายังอาตุรังชิดฟุตน่ารังเกียจอาตุจริงไม่สะอาดแล้วก็เป็นไข้พยาธิป่วยในคนป่วยพูดถึงคนป่วยปูติกายังกายเน่าอาตุรังกระจับกระส่ายติเตียนใช่ปะก็คืออาการ32เนี่ยอาการ32นี่ภิกษุสาธยายบ่อยๆนี่ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็มีเยอะมากมายอาการ32เนี่ยคราวนี้ถ้าเราจะอ่าสั่งสมสั่งสมบารมีปัญญาบารมีก็ต้องสาธยายอาการ32ทีนี้ว่าเราสาธยายไปเนี่ยเราจะต้องพิจารณาด้วยนะไม่ใช่สาธยายอย่างเดียวต้องพิจารณาไปด้วยแต่ดับแรกก็ให้สาธยายไปก่อนสาธยายจนขึ้นใจก่อนแล้วก็ค่อยๆพิจารณาอาการ32การที่เราจะให้เบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้านะก็สาธยายอาการ32อาทีนวสัญญาภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีพิจารณาดังนี้กายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้นอาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศีรษะโรคที่ใบหูโรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดไข้ทรพิษไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิดจุกเสียดโรคลงรากโรคเรื้อนฝีกลากม่องคร่อลมบ้าหมูหิดเปื่อยหิดด้านคุถราชหูดโรคละอองบวมอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดเบาหวานโรคเริมโรคผู้พองวิสิดวงอาพาธมีดีเป็นสมุฏฐานมีเสมหะเป็นสมุฏฐานมีลมเป็นสมุฏฐานมีไข้สันนิบาตอาพาธเกิดแต่ฤดูแปรปรวนอาพาธเกิดแต่กายบริหารไม่สม่ำเสมออาพาธเกิดแต่ความเพียรเกินกำลังอาพาธเกิดแต่วิบากของกรรมความหนาวความร้อนความหิวก็หายปวดอุจจาระปัสสาวะพิจารณาโดยความเป็นโทษในกายนี้เรียกว่าอาทีนวสัญญา
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีสองข้อที่เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของเอ่อกายนี้ว่ามันมีโทษยังไงคราวนี้กลับมาถึงเรื่องว่าเราป่วยอืมนี่ปรารภเฉพาะคนป่วยนะพอป่วยแล้วก็เราลองทำอะไรทำนองเนี้ยอืมคิดว่าจะทำยังไงอ่าสำหรับคนป่วยนะสำหรับคนไม่ป่วยก็ก็ทำได้คนไม่ป่วยก็ทำได้สะสมไว้เรื่องอสุภสัญญากับอาทีนวสัญญาทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้เบื่อหน่ายทำให้เบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าแล้วทำไมต้องเบื่อหน่ายด้วยนะอ้าวทำไมเบื่อหน่ายมันก็ยังติดใจยังพอใจอยู่ในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยพิจารณาดูเนี่ยคนจะคนจะรู้ไหมจะพิจารณาตัวเองไหมอ่าพิจารณาตัวเองไม่พอนะต้องพิจารณาคนอื่นด้วยนะอืมเพราะว่าเราเห็นเนี่ยถ้าเราเห็นคนอื่นแล้วเราพอใจในรูปพันธสันฐานเนี่ยอืมมันก็จะไปเบื่อหน่ายได้ไงอืมมันต้องเบื่อหน่ายตัวเราเองก่อนเห็นตัวเราเองก่อนว่ามันเรียกว่ามันปฏิกูลอืมน่าเกลียดเวลาเราพิจารณาเราต้องพิจารณาตัวเองก่อนอืมเพราะมันเกิดเนี่ยมันเกิดจากตัวเองเกิดจากพิจารณาตัวเองพอเราพิจารณาตัวเองว่ามันน่าเกลียดจริงไหมมันไม่สะอาดจริงไหมแล้วมันเป็นโรคจริงไหมตัวเราเนี่ยพอพอเราเบื่อหน่ายร่างกายรูปนามขันธ์ห้าของตัวเราเองเนี่ยแล้วพอไปเห็นคนอื่นน่ะมันก็เบื่อหน่ายไปด้วยเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเราไม่ใช่ไปเริ่มจากคนอื่นพิจารณาคนอื่นมันไม่เห็นหรอกต้องพิจารณาตัวเราเองเนี่ยให้มันเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยคำว่ากายนิพพินทะทะเนี่ยเบื่อหน่ายตัวเองแล้วพอเบื่อหน่ายตัวเองแล้วมันก็เบื่อหน่ายคนอื่นด้วยอย่างนี้เป็นต้นอืมเราพิจารณานี่ก็ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังนี่ก็ของเราอ่าโรคนี่ก็โรคเราไม่ใช่โรคคนอื่นมาโรคมันอยู่ในตัวเราเพราะเราเป็นโรคอืมก็คนเป็นโรคกันเป็นโรคกันทั้งนั้นแหละโรคเล็กโรคน้อยโรคมากก็อ่าก็ต้องเป็นโรคเพียงแต่ว่าโรคนั้นมันจะกำเริบหรือเปล่ามันไม่กำเริบมันก็นิดหน่อยถ้ามันกำเริบมันก็มากเป็นน้อยเป็นมากบางคนเป็นมากมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เป็นน้อยก็ยังพอทำได้คราวนี้ถ้าเกิดว่าอ้าวทำไมต้องพิจารณานะก็ร่างกายเราก็ดีๆอยู่ไปพิจารณาทำไมอ่าทำไมพิจารณามันก็ไม่เห็นอะไรอ่าพระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาส่วนจะพิจารณานะมันจะเห็นหรือไม่เห็นมันก็ต้องสังสมไว้ถึงบอกว่าอยู่ดีๆจะมาพิจารณาแล้วจะมาเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นไม่ใช่ตัวตนมันน่าเกลียดมันอะไรเนี่ยกระสับกระส่ายเนี่ยอยู่ดีๆมันจะมาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่มาเห็นกันง่ายๆเนี่ยต้องสังสมมาอืมอย่างกับเอ่อบุรุษ
คนนั้นน่ะ ที่ป่วยแล้วทำไมเขาถึงคิดน่ะทำไมเขาถึงคิดได้น่ะป่วยมาตั้งนานแล้วทำไมไม่คิดจะบวชอะอืมอยู่ดีๆมาคิดจะบวชพอคิดจะบวชก็หายอืมทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าเอ๊ะคนที่อ่าที่ป่วยนะเอาเฉพาะประเด็นนี้นะสูตรนี้นะคนที่ป่วยอ่าแล้วก็คิดที่จะบวชอืมแล้วก็หายอืมบางคนก็ขนาดที่ป่วยนั่นแหละก็ไปปฏิบัติธรรมอืมปฏิบัติธรรมก็ดีขึ้นหรือบางทีก็หายก็มีวิธีทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะปฏิบัติธรรมได้อะก็มีวิธีส่งเสริมสนับสนุนคนปฏิบัติธรรมเราไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ส่งเสริมให้การสนับสนุนอืมด้านอำนวยความสะดวกอืมก็จะเห็นว่าสำนักปฏิบัติธรรมนี่ก็จะมีคนเอาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงบ้างมาเอาเข้าของเครื่องใช้มาอาสนะบ้างอะไรบ้างในกรณีนี้เขาไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ก็สนับสนุนด้านวัตถุสิ่งของแต่ถ้าปฏิบัติได้ก็น่าจะดีคงจะได้มากกว่าแต่ก็บางคนก็อาจมีเงื่อนไขไม่สามารถปฏิบัติได้แล้วก็เรื่องบวชนะบางคนนี่ก็เจ็บป่วยไม่สบายไม่สามารถบวชได้ก็ต้องหาคนบวชเป็นลูกเป็นหลานหรือว่าลูกหลานไม่มีก็อาจจะมีคนอื่นอ่าคนอื่นที่เขากำลังจะบวชก็สนับสนุนเครื่องบวชให้เขาได้บวชแบบมีอัฐบริขารบ้างอะไรบ้างบางทีก็มีมาเช่าหาจะหาว่าใครอยากจะบวชบ้างก็ต้องไปตามวัดอ่ะอืมใครอยากจะบวชบ้างอืมก็อ่าสนับสนุนบางทีก็อ่าฝากปัจจัยไว้ที่หลวงพ่อใครอยากจะบวชก็อืมช่วยเขาอนุเคราะห์เขาอืมอันนี้ก็มีก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะมีหลายมุมมองเกี่ยวกับเรื่องป่วยไม่สบายเราจะทำยังไงก็หาวิธีคิดนะหาวิธีคิดว่าเราจะทำยังไงให้คือเรื่องป่วยเนี่ยมันก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุเป็นกรรมเก่าหรือว่าอยู่ดีๆมาป่วยอ่าได้ยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามทำอะไรให้เป็นบุญน่ะอืมพยายามทำบุญก็เกี่ยวกับเรื่องอืมสนับสนุนผู้ปฏิบัติธรรมบ้างเกี่ยวกับเรื่องบวชบ้างคงประการบวชบางทีบวชแล้วก็อาจจะไม่แน่ใจว่าคนนี้บวชแล้วจะตั้งใจปฏิบัติหรือเปล่าอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่แน่ใจส่วนโครงการนี้แน่นอนคนที่บวชระยะสั้นๆเนี่ย
บวชโครงการแบบเวลาเขามีโครงการเนี่ยก็จะบวชเยอะๆเนี่ยบวชทิ้งเป็นร้อยก็มี9 องค์10 องค์ก็มีอันนั้นน่ะเขาก็บวชช่วงระยะสั้นๆเขาก็มีวิทยากรควบคุมคอยอบรมดูแลอืมก็เป็นบุญของเราเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องบวชนะนอกจากเครื่องบวชแล้วเราก็จะต้องพิจารณาอย่างที่ว่าเนี่ยอาทีนวสัญญาอาการ 32ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมาพิจารณาแล้วก็อาทีนวสัญญาเกี่ยวกับโรคถ้าโรคเป็นโรคแล้วเนี่ยในพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องสาธยายมนต์มีหลายสูตรเกี่ยวกับเรื่องสาธยายมนต์แล้วก็เอ่อหายจากโรคอืมพระพุทธมนต์เนี่ยมีพุทธานุภาพหลายอย่างนะบางทีก็ไฟไหม้อืมอ่าไฟไหม้ก็สวดมนต์อืมมีตัวอย่างไหมไฟไหม้สวดมนต์เรื่องวัตตกะวัตตกะนี่ก็เรียกว่าหมดอัตถิโลเกนี่อัตถิโลเกที่ว่าพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกนกคุ้มแล้วก็ควายป่ามาเอ่อพ่อแม่ก็บินหนีไปหมดก็เหลือแต่ลูกนกคุ้มขนปีกก็ยังไม่งอกไม่สามารถบินได้ก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานบอกว่าขอให้ไฟเนี่ยกลับไปเถิดนะไฟป่านะไฟป่าเนี่ยกลับไปเถิดไฟก็ดับดับชนิดที่เรียกว่าเหมือนจุ่มลงไปในน้ำเลยดับทันทีเลยเหมือนเอาไฟจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยลูกนกคุ้มมันก็รอดบทที่สวดอธิโลเกนี่คือเรื่องไฟไหม้แล้วก็นอกจากไฟไหม้แล้วก็มีเรื่องอันตรายอื่นๆถ้าเราสวดมนต์อยู่บ่อยๆเนี่ยอันตรายทุกอันตรายเนี่ยก็จะแคล้วคลาดส่วนมากแคล้วคลาดงั้นพุทธมนต์มีพุทธานุภาพนะหมดหมดเราจะสวดอะไรก็สวดไว้ก่อนอืมเพราะทุกคุณน่ะอิอิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโนนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะบางทีเราคิดว่าเอ๊ะก็สวดกันทุกวันนั่นแหละสุดยอดเลยอ่ะพุทธคุณเนี่ยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยสุดยอดแล้วส่วนบทอื่นๆบทอื่นๆก็ถือว่าเป็นกรณีไปอย่างเช่นบทอัตถิโลเกนี่คือถ้าเกิดว่ากรณีที่มันคับขันนะไม่ใช่ไปลองนะห้ามลองนะต้องใช้ในกรณีที่คับขันจริงๆก็ใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกรณีคับขันจริงๆอ่ะก็ใช้อืมถ้าใช้ได้ก็บอกกันมั่งนะเล่าสู่กันฟังบ้างเป็นประสบการณ์แบบพุทธบทพุทธคุณแต่ละบทเนี่ยเขาใช้ยังไงใช้อะไรอ่าเขาก็จะบอกไว้
อย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นเข้าไปในป่า อืมเข้ามาในป่าก็มีบทตรวจป้องกันสัตว์ร้าย อืมเออก็มีอืมบทตรวจป้องกันสัตว์ร้ายก็มีก็เลยจะใช้ยังไงต้องฝึกไว้สวดไว้บทไหนใช้อะไรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในสูตรถึงว่ากายยะพินทหาดกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่าลองพิจารณาดูไม่ใช่ว่าเราจะมาทึกทักเอาว่ามันอาจารย์ว่าแบบนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอืมนี่แค่ว่าให้ตั้งข้อสังเกตดูเฉยๆว่าสูตรเขาว่าแบบนี้ก็ลองก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมลองทำดูแต่เรื่องพิจารณาร่างกายเนี่ยต้องทำแน่นอนต้องทำแน่นอนทำประจำแล้วก็เพื่อเป็นการสั่งสมบารมีอืมว่าพอสั่งสมบ่อยๆบ่อยๆก็จะเกิดการเอ่ออาเสวนะหรือการเสพคุ้นแล้วก็พอเวลาเราจะไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็จะได้เห็นสภาวะได้ชัดเจนขึ้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็มีเรื่องที่เราควรที่จะทำใส่ใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละข้อแต่ละสูตรว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างเวลาเรามีปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงอืมการที่เราได้ฟังมากฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีเรื่องก็ไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกแต่ว่าเกิดก็ขึ้นกับคนอื่นเราก็แนะนำเขาได้ว่าลองทำวิธีนี้ดิลองใช้วิธีนี้ดิลองตั้งใจดูดิว่าคุณป่วยมานานเนี่ยลองตั้งใจดูดิว่าหายแล้วจะบวชเนี่ยหรือว่าบวชไม่ได้ก็ให้ลูกหลานบวชหรือว่าไปสนับสนุนให้เขาบวชอะไรอย่างงี้ก็ลองทำดูเผื่อมันจะดีบ้างหรือว่าสนับสนุนให้คนประพฤติปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติธรรมเองก็ได้คนป่วยก็ปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นต้นป่วยนอนติดเตียงเขาปฏิบัติได้มันก็มีวิธีหลากหลายจะทำยังไงอืมฟังธรรมะฟังสวดมนต์ก็ได้ปฏิบัติก็ได้แล้วแต่พยายามทำพยายามใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อนู้นบ้างข้อนี้บ้างศึกษาเรียนรู้ฟังแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติถ้าได้ดีได้ผลก็จะได้เป็นบุญของเราด้วยแล้วก็เผยแพร่ประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้คนอื่นฟังว่าเนี่ยท่านทำอย่างเงี้ยมันได้ผลนะอืมก็จะได้เป็นเครื่องยืนยันว่าอ้อที่ในสูตรเนี่ยที่เขาเขียนมาในสูตรเนี่ยในอดีตการเนี่ยให้ได้จริงลองทำแล้วได้ผลจริงนี่ต้องพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ต้องพิสูจน์ต้องทำเองฟังแล้วก็ต้องต้องใส่ใจที่จะประพฤติปฏิบัติได้มากไม่มากก็น้อยเนี่ยอืมอืมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้การบรรยายธรรมในเรื่องของกายพินทชาดกก็พอสมสมัยได้เวลาขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนำไปพิจารณาดู
ว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มันสร้างคุณงามความดีมันพิจารณาเพื่อสั่งสมบุญบารมีในโอกาสต่อไปการบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยหน้าที่การงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมั่นคงก้าวหน้าเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเธอเดินพอนะ